ทดสอบนี่เสียงไหมขี่ความเร็ว60พูดเสียงปกติไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าทดสอบเป็นลมดังมากไม่รู้ว่าตัวเดชแคทกรองเสียงลมมันจะช่วยกรองได้มากน้อยแค่ไหนลองทดสอบกัน